เคครับสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับหรือว่าผมอาจจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับก็คลิปนี้เราก็จะมาศึกษาในหลักการทำงานของเจ้าตัวเครื่องทำน้ำอุ่นกันนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับในเบื้องต้นนะในเบื้องต้นเท่าความกันหน่อยนะครับเครื่องนี้มาในลักษณะคือ1นะครับน้ำไม่ร้อนนะเปิดติดน้ำไม่ร้อนแต่ว่าผมมาเปิดดูตรงนี้ก็ไหม้ก็ช็อตไปนะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นออปโต้นะครับออปโต้แล้วก็มีตัวทานตัวหนึ่งซึ่งตัวทานตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าค่าเท่าไหร่ผมก็ใส่ตัวประมาณ10 โอห์มนะครับเขาน่าจะอยู่ประมาณสัก R fill เท่านั้นเองค่าต่ำๆนะครับถ้าเกิดมีอะไรช็อตมีอะไรต่างๆเขาจะช็อตแล้วก็ขาดไปนะครับก็ไม่ไป2ตัวนี้จากนั้นก็ต่อเข้ามาในระบบตามปกตินะครับเราก็มาพบว่าไม่สามารถที่จะเร่งไฟให้ร้อนได้นะครับก็คือน้ำไม่ร้อนนั่นเองนะครับโดยการใช้หลอดไฟนะครับเป็นตัวตรวจสอบนะครับแล้วก็ใช้มิเตอร์วัดแรงดันนะครับก็สรุปแล้วว่าวอลลุ่มเสียนะวอลลุ่มเนี่ยจะมีเสีย2แบบนะครับถ้าเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแรกเนี่ยก็คือเร่งยังไงก็เบานะครับเร่งยังไงก็เบาก็คือน้ำไม่ร้อนนะกับอีกอย่างหนึ่งคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเปิดมาปั๊บน้ำร้อนอย่างเดียวร้อนมากนะครับลดไม่ได้นะครับตัวหนึ่งเร่งไม่ได้ตัวหนึ่งลดไม่ได้นะครับก็จะอยู่ที่วอลลุ่มเสียนะครับซึ่งถ้าวอลลุ่มเสียในลักษณะอาการที่1ก็คือไม่ร้อนนะครับร้อนหน่อยหรือไม่ร้อนนี่ก็เราก็จับวอลลุ่มช็อตกันเลยนะครับจับวอลลุ่มช็อตกันนะเขาใช้2 ขาตรงนี้แล้วก็จับช็อตกันนะครับพอช็อตเสร็จเนี่ยจะต้องร้อนอย่างเดียวร้อนเต็มที่เลยนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาร้อนอย่างเดียวพอร้อนอย่างเดียวเสร็จเนี่ยเราไม่มีมิเตอร์หรือว่าไม่อยากตรวจสอบอะไรเราก็ตัดสายวอลลุ่มเป็นเส้นหนึ่งครับตัดออกปั๊บนี่จากที่ร้อนมากๆก็จะดรอปลงนะครับก็จะเบาลงงั้นก็สรุปได้ว่าวอลลุ่มเสียนะครับเอาคราวนี้มาดูหลักการทำงานของเจ้าตัวนี้กันนะครับสำหรับหลายคนที่อยากจะไปต่อนะครับอยากจะไปต่อลักษณะว่าดูคลิปของผมแล้วเนี่ยมันไม่ได้เสียตามนี้มันไม่ได้พังตามนี้ผมจะทำยังไงนะครับโดยหลักการเนี่ยเราก็จะต้องแยกในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นออกก่อนนะครับว่ามีกี่ส่วนที่1ก็คือส่วนที่เป็นเมนบอร์ดนะครับอันนี้เป็นบอร์ดหลักนะส่วนนี้อาจจะรวมภาคจ่ายไฟชุดพาวเวอร์อะไรต่างๆนะครับเป็นเมนบอร์ดนะส่วนที่2เป็นส่วนหม้อต้มนะครับเจ้าตัวหม้อต้มนะส่วนที่3ก็จะเป็นส่วนของไฟเข้านะครับน้ำเข้านะก็จะเป็นส่วนของไอตัวสวิตช์นะครับเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆซึ่งเซ็นเซอร์เท่าที่เราเห็นเนี่ยจะมีแบบ2 เส้นกับแบบ3 เส้นตัวนี้ก็จะยากหน่อยเป็นแบบ3 เส้นผมยังหาวิธีการหลอกเซ็นเซอร์ไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีการเอาลมเข้าหรือเอาน้ำเข้าจริงๆนะครับก็เป่าลมเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะใบพัดเขาจะส่งสัญญาณพัดออกไปเข้า MCU นะครับข้างใต้ก็จะมี IC ตัวหนึ่งทำหน้าที่ประมวลผลอยู่ก็คือ MCU นะครับเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เขาเขียนโปรแกรมมาเพื่อตรวจสอบแรงดันตรวจสอบอะไรต่างๆนะครับปล่อยสัญญาณพัดออกมาเพื่อสั่งให้เจ้าตัวไตแอกนี้ทำงานมากหรือน้อยนะครับก็หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ส่วนคอนโทรลส่วนเปิดปิดสวิตช์นะครับมันเวลาเราไล่เช็ควงจรครับคราวนี้เราไล่เช็คว่า1นะครับเราต้องตรวจสอบว่าไฟเข้าเครื่องไหมเปิดติดไหมปกติเครื่องทั่วไปก็จะมี LED สักตัวหนึ่งนะครับที่บอกว่าไฟเข้าหรือไม่เข้าถ้าชุดนี้ไม่เข้าเลยไฟไม่เข้าเลยเราก็ต้องมาตรวจสอบที่ภาคจ่ายไฟนะครับซึ่งแล้วแต่รุ่นนี้ก็จะมีหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงก็ไดโอด3-4 ตัวนี้เขาปล่อยไฟออกมานะครับปล่อยไฟออกมา MCU เนี่ยเขาจะกินไฟ5 โวลต์โดยประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็น IC 7805นะครับเราก็ต้องตรวจสอบดูคร่าวๆส่วนตัวนี้เป็นรีเลย์นะครับเป็น power relay นะเอาไว้ตัดต่อไฟที่จะเข้าที่หม้อต้มนะครับถ้ารีเลย์ตัวนี้ไม่ทำงานก็แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นรีเลย์ตัวนี้ไม่ทำงานก็ชุดสวิตช์ด้านนี้เซ็นเซอร์น้ำเข้าเนี่ยอาจจะไม่ทำงานสวิตช์ตรงนี้ไม่เปิดนะครับ MCU ไม่ปล่อยคำสั่งมารีเลย์ก็ไม่ทำงานแต่พอรีเลย์ทำงานเสร็จเราได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานเนี่ยเราก็มาดูว่าทำไมเขาไม่ร้อนเนี่ยเราก็ต้องมาตรวจสอบครับว่าหม้อต้มนี่ไหม้ไหมขาดไหมนะครับซึ่งในการตรวจสอบหม้อต้มวิธีที่ทั่วไปเราก็ใช้มิเตอร์วัดนะครับเราใช้มิเตอร์วัดนะวัดความต้านทานเท่านั้นเองหรือวิธีที่ง่ายสุดเราถอดสายหม้อต้มออกเส้นหนึ่งหม้อต้มจะมีบางรุ่นอาจจะมี2 ขดหรือ4 ขดลักษณะนี้นะครับอันนี้เป็นลูกเล่นของเขาถ้าเราสังเกตเราจะเห็น4 ตัว1 2 3 4ตรงนี้ก็อาจจะเป็นหม้อที่อุ่นไว้ก่อนนะครับทำให้น้ำร้อนเร็วขึ้นแต่ถ้าหม้อต้มทั่วไปอาจจะมีแค่2 ขดจะมีกี่ขดก็ตามแต่เขาจะต้องมีไฟเข้า2 ข้าง
เนี่ยสังเกตดูสายนะครับสายเข้าด้านนี้ด้านหนึ่งเนี่ยสีแดงเข้าตรงนี้สีน้ำเงินเข้าตรงนี้ตัวนี้สีแดงเราสมมุติให้เป็นลายนะครับสีน้ำเงินเราสมมุติให้เป็นนิวตันนะครับตัวนี้ก็คือตัวตัวเทอร์โมนะครับตัวเทอร์โมนะตัวนี้เขาจะเช็คอุณหภูมินะครับผมลืมชื่อเขาชื่ออะไรนะถ้าร้อนมากๆเนี่ยเขาจะดีดออกคือเขาจะตัดวงจรนะครับเขาจะเอาไฟผ่านตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเข้ามาต้มอีกทีนึงนะครับจากนั้นหม้อต้มจะร้อนมากร้อนน้อยนี่ก็จะอยู่ที่ไตแอกตัวนี้ไตแอกตัวนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนวอลลุ่มเหมือนสวิตช์นะครับปล่อยไฟให้เข้ามาจะมากจะน้อยเขาจะรับมาจากรีเลย์ตรงนี้แต่ไตแอกจะทำงานได้มากได้น้อยจะขึ้นอยู่กับขาเกจครับซึ่งไอ้ขาเกจไอ้สีขาวๆตัวเนี้ยเนี่ยตรงนี้คือขาเกจนี่มาจากไหนมาจาก MCU ที่อยู่ใต้บอร์ดตรงนี้เขาจะสั่งคอนโทรลออกมาซึ่ง MCU นี่สั่งจากไหนก็จะสั่งจากวอลลุ่มครับวอลลุ่มก็จะเป็นตัวกำหนดว่าจะให้ร้อนมากร้อนน้อยนะครับถ้าร้อน 50% MCU ก็จะส่งแรงดันออกมา 50% ถ้าร้อนมาก 100% เต็มที่ MCU ก็จะสั่งออกมาให้ร้อนเต็มที่ 100% ก็ให้ตัวนี้ทำงาน 100%เราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับสมมุติต้องการให้น้ำร้อน 50% ตัวนี้ก็ตั้งมาที่ 50 MCU ก็ส่งมา 50% ตัวนี้ก็ทำงาน 50% นะครับก็จะทำการตัดต่อหรือว่าเหมือนกับวอลลุ่มนะครับหมุนมาสักครึ่งนึงนะครับหมุนไฟออกมาครึ่งนึงไฟที่ออกมาเนี่ยจะเป็นไฟ220โวลต์อาจจะให้อยู่สักประมาณ100โวลต์สมมุตินะ120โวลต์นะครับหม้อต้มก็จะร้อนระดับหนึ่งนะครับหัวใจหลักในส่วนหนึ่งในการตรวจซ่อมเจ้าตัวนี้นะครับก็คือใช้หลอดไฟหลอดเล็กๆประมาณ 5-10 วัตต์ถามว่าวัตต์ใหญ่ได้ไหมใหญ่กว่านี้ได้ไหมได้ครับแต่ว่ามันจะแยงตาเราเท่านั้นเองเราใช้หลอดเล็กๆหลอด220โวลต์ประมาณ5วัตต์10วัตต์นะครับหลอดที่เห็นตรงนี้แหละเอามาค่อมแทนหม้อต้มนะครับถอดสายออกเส้นหนึ่งเพราะว่าเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าหม้อต้มทำงานได้ไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำแบบนี้ไม่มีน้ำหม้อต้มก็จะไหม้นะครับไหม้ก็ตัวนี้ก็จะตัดวงจรทำงานอะไรไม่ได้เราก็ค่อมเข้าไปตรงนี้นะครับค่อมเข้าไปแล้วก็ครบวงจรตรงที่นิวตันนะครับมองหม้อต้มให้เป็นหลอดไฟหลอดหนึ่งเราจะเข้าใจในระบบและหลักการของเขานะครับประมาณนี้นะคราวนี้เรามาเริ่มไล่วงจรครับวงจรเนี่ยผมก็จะเขียนลักษณะนี้เลยเนี่ยตรงนี้เป็นลูกเต๋าเป็นลูกเต๋านะผมก็จะเขียนว่าลายนะครับลายแล้วก็นิวตันนะครับนิวตันนะตรงนี้220โวลต์ AC ไฟเข้ามานะครับเราไล่เลยครับไฟเข้ามานี่เขาก็วิ่งผ่านตรงไหนเราเช็คตามนี้เลยครับใครไม่คล่องเราก็ค่อยๆเขียนตามสัญลักษณ์ตรงนี้สีแดงเนี่ยผมกำหนดให้เป็นลายนะไอ้ลายตรงนี้วิ่งไปไหนครับวิ่งมานี่วิ่งมาหัวนี่ไอ้กลมๆตรงเนี้ยเราก็เขียนอย่างนี้เลยครับเขาอาจจะทำเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับเราทำเป็นฟิลก็ได้เราจะใส่เป็นสัญลักษณ์ฟิลก็ได้นะครับผมทำเป็นฟิลให้เป็นตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ตัวหนึ่งเป็นสวิตช์ตัวหนึ่งนะเป็นเทอร์มอนนะครับเช็คอุณหภูมินะตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะปกติเขาก็จะต่อนะครับถ้าเย็นๆอยู่เขาก็จะต่อจากลายไปไหนครับคราวนี้จากสีแดงเข้าตัวนี้สีแดงตัวนี้ออกสีแดงตัวนี้ออกสีแดงตัวนี้เข้ารีเลย์ครับเข้ารีเลย์ตัวนี้นะเขียนสี่เหลี่ยมเลยครับอย่าไปเขียนอะไรมากนะครับรีเลย์ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ครับสวิตช์ก็ออกมาเนี่ยออกจากรีเลย์เนี่ยเข้ารีเลย์ออกจากรีเลย์ครับออกจากรีเลย์วิ่งไปไหนครับวิ่งมาที่ไตแอกไตแอกเขามี3ขาผมก็เขียนไตแอกอย่างนี้เลยนะวิ่งมาปื๊ดเนี่ยไตแอกมี3ขานะแล้วเข้าไตแอกเสร็จแล้วออกจากไตแอกครับออกจากไตแอกจะเป็นสีนี้สีแดงอ่อนๆลงมาเนี่ยสีแดงอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้นะก็ออกมาเลยครับออกมาแล้วไปไหนออกมาแล้วเข้าขดลวดหม้อต้มครับขดลวดหม้อต้มเราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับเขียนให้เข้าใจกันอย่างนี้เป็นขดลวดหม้อต้มผมเขียนอย่างนี้แล้วกันเป็นขดลวดขดใหญ่ๆหน่อยนะครับเขามีกี่ขดผมไม่สนใจนะถือว่าเป็นขดเดียวกันนะเข้าขดนี้เสร็จแล้วขดเนี่ยเขามีทางเข้าแล้วมีทางออกครับขดนี้ออกไปไหนครับออกมาสีน้ำเงินตรงนี้ครับสีน้ำเงินวิ่งไปไหนคราวนี้สีน้ำเงินวิ่งมารีเลย์ครับสีน้ำเงินวิ่งมารีเลย์นะผมก็จะเขียนรีเลย์ไว้เหมือนเดิมนะครับสีน้ำเงินก็วิ่งมาที่รีเลย์ครับเป็น RY1 RY2 อันนี้ RY1 อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นไตแอกนะอันนี้เป็นรีเลย์ครับ RY1 อันนี้เป็น RY2 รีเลย์ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์เหมือนเดิมนะครับเป็นสวิตช์นะ
เนี่ยเป็นสวิตช์ผมอาจจะเขียนไม่สวยนะออกจากรีเลย์ไปไหนครับคราวนี้อันนี้สีน้ำเงินนะเข้ารีเลย์นะครับออกจากรีเลย์ตรงนี้เข้ามาที่รีเลย์นะครับจากหม้อต้มนะเนี่ยจากหม้อต้มวิ่งมาปื๊ดเข้ามารีเลย์ออกจากรีเลย์ครับคือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้เขาย้อนกลับมาที่ปลั๊กไฟย้อนกลับมาครับที่ปลั๊กไฟเนี่ยผมเขียนไม่สวยละโอเคเป็นเส้นนี้แหละย้อนกลับมาอาจจะเขียนไม่สวยนะเนี่ยตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์เหมือนเดิมสวิตช์อาจจะเขียนไม่ถูกนะเขียนสดๆร้อนๆนะครับเขียนใหม่คราวนี้เอาแบบที่สวยหน่อยช้าหน่อยไม่เป็นไรนะอันนี้ลายนะครับอันนี้นิวตันนะครับผ่านตัวหนึ่งนะครับผ่านเทอร์มอนสวิตช์นะเขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้แหละจากนั้นผ่านรีเลย์ครับรีเลย์ทำหน้าที่เป็นสวิตช์มองให้เขาเป็นสวิตช์ครับอันนี้เขียนว่าเป็น RY1 นะสัญลักษณ์เขียนง่ายๆตรงนี้นะครับตรงนี้คือไตแอกไตรแอกนะครับไตแอกมี3ขาเรายังไม่เขียนนะแล้วก็ออกจากไตแอกครับออกจากไตแอกมาเข้าที่ขดลวดเข้าที่ไส้หม้อต้มนั่นเองนะครับไส้ความร้อนนะไส้ความร้อนออกจากไส้ความร้อนตรงนี้เขาก็จะไปที่รีเลย์ครับไปที่รีเลย์นะก็เขียนรีเลย์อย่างนี้นะครับรีเลย์มีเป็นสวิตช์เหมือนเดิมนะครับเป็นสวิตช์อย่างนี้นะผมก็จะเขียนอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้นะครับเข้ามาแล้วออกจากรีเลย์ตรงนี้ก็มาที่นิวตันนะครับอันนี้ RY2 ครบวงจรนะครับครบวงจรนะอันนี้220โวลต์ AC ลักษณะนี้ครับแล้วส่วนไหนบ้างที่ยังผิดพลาดคราวนี้ที่ยังไม่หมดไม่ใช่ผิดพลาดนะแตกมี3ขาเมื่อกี้มี2ขาแล้วนะครับ2ขาแล้วขาที่3ครับขาสีขาวๆตัวเนี้ยไอ้ขาสีขาวตัวเนี้ยครับอันนี้คือขาคอนโทรลนะครับอันนี้คือเมนบอร์ดควบคุมนะครับเขาจะส่งสัญญาณมาที่ไกลไตแอกนะขาเกตอันนี้อาจจะเป็น MT1 MT2 แล้วแต่เขียนแล้วแต่ขาเขาจะเขียนนะประมาณนี้ครับอันนี้คือหลักการทั้งหมดเลยนะครับแล้วบอร์ดเนี่ยเขาต้องการอะไรบอร์ดเขาต้องการไฟครับต้องการไฟบวก5โวลต์เนี่ยต้องการไฟบวก5โวลต์แล้วก็เขียนเข้ามานะครับแล้วอะไรอีกบอร์ดเขาต้องการตรวจสอบเนี่ยอันนี้ตรวจสอบกระแสครับเนี่ยตรวจสอบกระแสเขาจะตรวจสอบกระแสเข้ากระแสออกเขาก็มาผ่าน CT ตัวหนึ่งนะครับเขาผ่าน CT ตัวหนึ่งกระแสเข้ากระแสออกอันนี้เราอาจจะไม่เขียนก็ได้นะครับCT ประมาณนี้ CT ตัวนี้ก็ต้องต่อแล้วก็รายงานมาที่เมนบอร์ดตรงนี้ประมาณนี้ครับแล้วหน้าเครื่องคราวนี้หน้าเครื่องมีวอลลุ่มแล้วก็ค่อยเขียนวอลลุ่มใส่เข้าไปวอลลุ่มทำหน้าที่เป็นสวิตช์สวิตช์ด้วยนะครับสวิตช์ผมก็เขียนเข้าไปอันนี้คือออนกับออฟเวลาผมเขียนไล่ระบบเอามาอธิบายให้ทุกท่านฟังก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะอันนี้วอลลุ่มนะวอลลุ่มเขาจะต่อยังไงก็ไม่รู้ของเขานะครับวอลลุ่มนะอันนี้วอลลุ่มแล้วก็วอลลุ่มอีกตัวหนึ่งวอลลุ่มอีกตัวหนึ่งผมก็เขียนเป็น VR ปรับค่าได้เขาก็จะส่งเข้ามาที่บอร์ดนี่แหละครับส่งเข้ามาที่บอร์ดส่งเข้ามาตรงนี้พอตรงนี้ส่งสัญญาณมาก็ส่งให้สัญญาณเกตขาเกตทำงานนะครับอันนี้ไฟ220โวลต์ AC นะครับวิ่งเข้ามานะเป็นไฟ220เป็นไลน์นะครับเป็นไลน์สมมุติเป็นขั้วบวกก็ได้แต่จริงๆไฟ AC ไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะเดี๋ยวจะดราม่ากับผมว่าผมพูดผิดนะผมแค่สมมุติว่ามันเหมือนเป็นขั้วบวกนะสมมุติเราจะเข้าใจกันประมาณนี้ไอ้เจ้าบวกนี่จะวิ่งลงมาครับวิ่งลงมาโดยผ่านตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ก็ใช่เป็นวอลลุ่มก็ใช่นะครับถ้าเป็นสวิตช์พอเขาแตะปั๊บนี่ไฟ220โวลต์ต้องวิ่งผ่านทั้งหมดได้ประมาณนี้วิ่งผ่านทั้งหมดได้แต่เนี่ยเวลาเขาแตะสวิตช์ปั๊บไฟ220โวลต์ไม่สามารถจะวิ่งผ่านได้ 100% เลยนะครับอาจจะตั้งแต่ที่เราเริ่มวัดกันก็คือ80โวลต์พอเราเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้กดตึ๊กขึ้นมาเนี่ยไฟตรงนี้จะวัดได้อยู่ที่80โวลต์ผมวัดที่ขั้วนี้นะเวลาวัดคราวนี้ผมก็เอามิเตอร์มาวัดตรงนี้เลยนะครับวัดโวลต์ตรงนี้เลยนะโวลต์ AC นะครับวัดตรงนี้เลยวัดค่อมเข้าไปเลยครับวัดค่อมเสร็จเนี่ยเปิดสวิตช์ครั้งแรกได้80โวลต์พ
พอเราปรับวอลลุ่มตรงนี้นะครับวอลลุ่มพอเราปรับวอลลุ่มตรงนี้นะครับปรับวอลลุ่มตรงนี้นะปรับปั๊บขึ้นมาเนี่ยไอ้ไฟ80โวลต์พุ่งขึ้นเป็น170โวลต์ก็มีปรับไว้สูงสุดเขาอยู่ที่230โวลต์เลยไฟจะวิ่งผ่านนี้เต็ม230กว่าโวลต์แล้ววิ่งผ่านตรงนี้เป็นวอลลุ่มนะครับไอ้แต่แอกตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่เป็นวอลลุ่มเหมือนสวิตช์ด้วยเหมือนวอลลุ่มด้วยนะครับค่อยๆเพิ่มมากเพิ่มน้อยนะครับพอไฟวิ่งเสร็จเนี่ยเขาจะต้องครบวงจรครับตรงนี้ถ้าเปรียบแล้วต้องเป็นลายตรงนี้ครบวงจรก็ต้องเปรียบตรงนี้ต้องเป็นนิวตันนะครับหรือไม่เราเปรียบแล้วตรงนี้เป็นบวกตรงนี้ก็ต้องเป็นลบประมาณนี้เป็นขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกไปหาขั้วลบครบวงจรนะครับซึ่งจะครบวงจรไม่ครบวงจรก็จะมีรีเลย์เป็นตัวเปิดตัวปิดแล้วถามว่ารีเลย์เขาสั่งมาจากไหนรีเลย์ก็ต้องมีอีกชุดหนึ่งครับอีกขาหนึ่งเหมือนกันถ้าเราเขียนง่ายๆอย่างนี้รีเลย์เนี่ยก็จะสั่งงานจากตัวนี้อีกทีหนึ่งสั่งให้เปิดให้ปิดอีกทีหนึ่งเราก็จะเขียนระบบให้เต็มประมาณนี้นะครับแต่ระบบการซ่อมคราวนี้ระบบการซ่อมของเราเราเปิดเครื่องปั๊บเนี่ยไฟหน้าจอติดแสดงว่ามีไฟ5โวลต์เข้ามาเราได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานตึ๊กต๊อกอะไรต่างๆแล้วนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งเซ็นเซอร์น้ำเข้าที่ผมไม่ได้เขียนในระบบนะก็จะมีเซ็นเซอร์น้ำเข้าก็จะต่ออยู่ตรงนี้แหละครับตรงนี้เขาก็จะเช็คว่าเซ็นเซอร์ทำงานได้ไหมถ้าทำงานได้เขาก็จะสั่งออนมาไอ MCU ตัวนี้ก็สั่งออนครับสั่งสัญญาณมาให้กับไตแอกตัวนี้ทำงานพอไตแอกทำงานก็ส่งผ่านไฟให้ไฟผ่านไปได้ครับไฟผ่านไม่ได้แล้วเราเอาหลอดไฟมาอยู่ตรงไหนคราวนี้หลอดไฟตรงนี้เลยครับหลอดไฟตรงนี้เลยตรงนี้ไฟจะเข้าขั้วนี้เราถอดออกขั้วหนึ่งนะครับหรือใครจะสะดวกเนี่ยถอด2ขั้วตรงนี้ก็ได้แต่ปกติผมก็ถอดออกขั้วหนึ่งครับถอดออกขั้วหนึ่งแล้วเอาหลอดไฟเรามาใส่นะครับสัญลักษณ์หลอดไฟประมาณนี้นะเอาหลอดไฟมาใส่ครับเนี่ยตรงนี้เป็นลายตรงนี้เป็นนิวตันนะครับเอาใส่เพื่อให้รู้ว่า1นะครับแทนตัวนี้แล้ว2เราเพิ่มลดไฟเนี่ยเราก็จะได้รู้ครับว่าเป็นยังไงนะประมาณนี้นะครับหลักการตรงนี้อีกตัวหนึ่งไอ้ขาเกจตรงเนี้ยถ้าดึงออกมานะดึงออกมานะครับดึงออกมาตัวนี้ขาเกจตรงนี้นะครับอันนี้เป็น MT1 MT2 นะครับขาเกจตรงนี้เขารับยังไงเขานี้เขาก็มี IC ตัวหนึ่งครับ IC ตัวหนึ่งเป็นเป็นออปโต้นะครับออปโต้ตัวเนี้ยจะทำหน้าที่รับแรงดันมาจากด้านนี้นะครับแล้วก็ส่งแสงมาให้นะครับเดี๋ยวผมเปิดออปโต้ให้ดูว่าเบอร์อะไรนะครับโอเคครับก็มาดูออปโต้นะครับออปโต้เบอร์นี้นะครับ EL 30252นะครับตัวนี้นะเนี่ยลักษณะนี้นะตามเบอร์ก็เลย EL 3052นะครับอันนี้คือออปโต้นะตัวนี้เป็นไดแอกนะครับเป็นตัวที่ใช้ในการขับไดหรือว่าส่งสัญญาณไดให้กับตัวไดแอกตัวนี้นะครับอันนี้ไตรนะแปลว่า3อันนี้ไดแปลว่า2นะครับก็จะรับสัญญาณมาจาก MCU นะครับอันนี้ก็จะแยกกาวร้อนกาวเย็นนะครับไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกันเมื่อกี้ในคลิปที่แล้วเนี่ยตัวนี้ไหม้ระเบิดไปเลยนะครับไหม้นะแต่ว่าไม่ทำให้ MCU เสียหายได้รับความเสียหายเพราะว่าเขาไม่ได้ต่อกันนะครับเขาต่อกันทางแสงตรงนี้นะส่งสัญญาณกันทางแสงประมาณนี้นะครับแล้วตัวนี้ทำหน้าที่อะไรก็ขับมอสเฟตขับเจ้าตัวไดแอกตัวนี้นะครับประมาณนี้นะก็จะรับแรงดันประมาณสัก500-600 โวลต์ได้นะครับในตัวนี้นะครับอันนี้คือสัญลักษณ์ของเขาเราก็เปลี่ยนตัวนี้ไปนะครับก็เวลาตรวจสอบตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับในเบื้องต้นก็คือถ้าเปิดแล้วเป่าลมเข้ามาอะไรต่างๆเปิดติดก็แสดงว่าชุด MCU ชุดอันเนี้ยทำงานได้นะครับทำงานได้แต่ว่าเร่งรถไม่ได้ก็มาอยู่ตัวนี้แทนนะครับเราก็ต้องตรวจสอบตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำการซ่อมเราก็ควรจะไล่ระบบหรือว่าไล่วงจรไล่หลักการทำงานของเขานะครับว่า1ไฟเข้าตรงไหน2ไฟเข้านี่3ไฟออกตรงนี้4ไปยังไง5 6อะไรไปอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาไฟเข้าปล่อยเข้าไปจริงคราวนี้ปล่อยเข้าไปจริงเราก็ไล่ระบบทีละชุดว่าปัญหาเขาอยู่จุดไหนนะครับอย่างในคลิปนี้นะครับในคลิปที่แล้วนี่ตรงนี้ไหม้ไปพอไหม้เสร็จผมเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยก็เปิดแล้วก็ไม่ร้อนพอไม่ร้อนเสร็จเราก็ต้องมาตรวจสอบว่าโอเค MCU เสียไหมเราก็วิเคราะห์ว่า MCU ไม่เสียเขาปล่อยสัญญาณมาแล้วก็ไตแอกเสียไหมไตแอกไม่เสียเพราะว่าถ้าไตแอกเสียก็ไม่น่าจะร้อนเลย
นะครับแล้วทำไมเขาไม่ร้อนคราวนี้ไม่ร้อนก็หมายความว่าอาจจะเร่งลดวอลลุ่มไม่ได้เราก็มาดูที่วอลลุ่มโดยทั่วไปเราก็ดูที่วอลลุ่มแล้วการตรวจสอบการเช็ควอลลุ่มก็จะมี2แบบนะครับแบบ1คือช็อตขาวอลลุ่มแบบที่2คือดึงสายวอลลุ่มออกนะครับก็จะมี2ลักษณะนะครับถ้าร้อนมากก็ต้องดึงสายวอลลุ่มถ้าร้อนน้อยก็ช็อตวอลลุ่มไปนะครับแล้วก็ใช้หลอดไฟตรงนี้ต่อแทนหลอดต่อแทนในหม้อต้มตรงนี้นะครับเราจะได้ตรวจสอบได้ด้วยว่าทำงานได้ไหมนะครับตั้งแต่ซ่อมมานี่ยังไม่เคยเจอเจ้าตัวหม้อต้มที่ขาดนะครับเพราะว่าไส้ความร้อนเขาร้อนมากนะครับเขาใหญ่มากก็ขาดยากนะครับก็เจอแต่วงจรที่พังนะครับเจอแต่วงจรที่เสียที่พังไปแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ที่มีปัญหานะครับก็จะอยู่แค่นี้นะก็หลายคนอาจจะดูแล้วงงๆว่าตัวนี้ทำอะไรนะครับตัวนี้ก็เป็นรีเลย์ในการตัดต่อระบบต่างๆนะครับก็ควรตรวจสอบควรไล่วงจรถ้าไม่คล่องไม่ชำนาญมากก็เขียนเป็นกระดาษออกมาเหมือนผมก็ได้ครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับค่อยๆทำค่อยๆไล่ไปแต่ทุกอย่างต้องอยู่บนความปลอดภัยนะครับก็ดึงออกมานะครับบางรุ่นก็อาจจะต้องต่อกราวต่อระบบกราวแต่รุ่นนี้ไม่ต่อระบบกราวด้วยนะครับก็ทำงานได้อยู่นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับก็ลองเช็คระบบกันดูนะครับเพราะว่าเครื่องทำอุ่นมีหลายระบบหลายแบบด้วยนะครับแต่หลักๆเลยก็จะโดยมาตรฐานโดยพื้นฐานก็จะประมาณตัวนี้นะครับประมาณเท่านี้นะบางรุ่นไม่มีรีเลย์ด้วยซ้ำนะครับก็คือทำงานตรงๆมาเลยนะครับก็ต้องขอฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ